นำวิธีการใช้ CarPlay Boros Pod Cayenne กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะกดเข้าปุ่มฟังก์ชันบนพวงมาลัยของรถเพื่อเข้าสู่หน้า CarPlay ค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะเสียบสายชาร์จ iPhone เข้ากับตัวมือถือแล้วรอการเชื่อมต่อ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ อย่าง Google Map เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยทันทีว่าเราอยากจะไปที่ไหน มันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาตามที่เราต้องการค่ะ ด้วยฟังก์ชันนี้นะคะ เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาทีทำให้เราไม่เสียเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันต่อมานะคะเป็นในส่วนของ YouTube Music ค่ะ เพราะเราเชื่อมเข้ากับสมาร์ทโฟนของเราทำให้เราสามารถเลือกเพลย์ลิสต์ที่ชอบได้ไม่มีสะดุด เป็นกล่องที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างเดินทางมากๆเลยค่ะ Crossed out away, but I still can't forget if I wanted to. I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing, but now I know I'm perfectly like you. ในส่วนของฟังก์ชันที่ 2 ของกล่อง CarPlay นี้นะคะ ก็คือการแชร์ Screen Mirror Link ค่ะ ขั้นตอนแรกคือกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อเข้าสู่หน้า CarPlay พอเสร็จแล้วกด Mirror Link ที่หน้าจอค่ะ แล้วเสียบสายชาร์จ iPhone เข้ากับตัวเครื่อง พอเสร็จแล้วให้กดการแชร์หน้าจอในสมาร์ทโฟน แล้วก็รอการเชื่อมต่อค่ะ เมื่อเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้วนะคะเราก็จะสามารถแชร์ Screen Mirror Link เข้าสู่หน้าจอของรถเราได้ทันทีเลย สามารถใช้งานได้ทุกแอปพลิเคชันบนมือถือที่เรามีเลยนะคะ